พุทธเจ้าทั้งปวงเลยกับเราทั้งสิ้นไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่งนอกจากจิตหนึ่งแล้วไม่ได้มีอะไรตั้งอยู่เลยจิตหนึ่งซึ่งปราศจากการแต่งตนนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยนั่นไม่ใช่ของมีชื่อเสียงหรือเสียและมันมีทั้งรูปมันมีทั้งการปรากฏมันไม่ถูกนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งต่างที่มีการตั้งอยู่มันมีการตั้งอยู่เมื่อจะลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่ามันไม่ใช่ของยาวของสั้นของยาวของเล็กตรงนี้ก็มันอยู่เนื้อขอบเขตเนื้อการรับเนื้อการตั้งชื่อเนื้อการทิ้งเรื่องรอยไว้หรือเนื้อการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้นจิตนี้เป็นสิ่งซึ่งเราเห็นว่าต่างๆเราอยู่ที่เขาเราจึงลองเราใช้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรจึงเป็นกับมันแค่หรือที่เราจับลงไปสู่ความผิดพลาดทันทีสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับการว่าอันปราศจากขอบหรือสิ่งบ้านซึ่งไม่อาจอย่างหรือว่าได้จิตนี้ตรงนั้นเป็นพุทธะไม่มีต่อต่างระหว่างพุทธะกับสัตว์โลกทั้งหลายเพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นไปรู้คำต่างๆเสียเพราะนั้นเขาจึงแสวงหาพุทธวจนะไปมากการแสวงหาของสัตว์นั้นมันเองทำก็พลาดจากพุทธวจนะการทำสิ่งนี้เท่ากับการใช้สิ่งซึ่งเป็นพุทธะให้เพื่อแสวงหาพุทธะและการใช้จิตให้เพื่อจับตัวจิตแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะพยายามถึงจุดความสามารถของเขาอยู่ตั้งตัดเป็นเขาจะไม่สามารถอยู่ถึงพุทธวจนะได้เลยถ้าไม่ได้ว่าพาเขาเองจนไปหยุดความคิดถึงฝันลดหมดความกระวนกระวายเพราะการแสวงหาเกี่ยวกับนั้นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นหน้าเขาเพราะจิตนี้ก็คือพุทธะนั่นเองที่จะคือสิ่งมีชีวิตของเราทั้งปวงนั่นเองสิ่งนี้เมื่อปรากฏอยู่ที่สมมุติจะเป็นสิ่งเหลือน้อยก็อามาเมื่อปรากฏอยู่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเป็นสิ่งเหลือก็อามาการมันเป็นตาดีตาเป็นอุปดีการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่สดคล้ายกันอยู่ที่มันมากก็ดีหรือการได้ยินมากมายนักมันเพื่อนเหมือนที่เหมือนมุกสาวในน้ำของทานแล้วก็ดีเราไม่นั่งเป็นจุดยึดถือถ้าเราเป็นผู้สมบูรณ์โดยสัจจะพื้นฐานในทุกๆจะมีอยู่แล้วซึ่งเป็นจิตหนึ่งหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับที่ทานทั้งหลายอยู่แล้วเราก็มีความพยายามจะเพิ่มเติมอะไรมันจะสิ่งอยู่แล้วนั้นด้วยการเป็นบัตรต่างๆซึ่งเราทำมาแล้วนั้นมันคือเราโอกาสอเมริกาทำก็ทำมันไปเราไม่โอกาสทานไปแล้วอยู่เฉยๆก็แล้วกันถ้าเรายังไม่ต้องตระหนักยังอุตส่าห์ลงไปว่าคิดนั้นคือคิดว่าก็ดีแล้วเราไปยึดมั่นถือมั่นไปรู้ทางต่างๆอยู่ก็ดีภาวะปฏิบัติต่างๆอยู่ก็ดีแล้วก็พิธีกรรมเป็นกุศลต่างๆอยู่ก็ดีเราความคิดเราไปยังคิดยังคงคิดพลาดอยู่เลยไม่ต้องร้องทะเลาะกันกับการโน้นไปเลยคิดนี้ตรงนั้นเป็นพุทธะมีพุทธะอินไปที่ไหนอีกมันมีจิตอินไปที่ไหนอีกมันเกินกว่าอะไรกันถึงเดียวกับความบ้าคือมันไม่มีรูปร่างและประสบการณ์ใดๆเลยการใช้จิตของเราเป็นความคิดฝันไปต่างๆนั้นถ้าเราละทิ้งเนื้อหาอันเป็นสาระที่ว่าแล้วไปฝึกทำตัวเองอยู่ก็บริกรรมสิ่งเหมือนกับเรือคือทางซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้นไม่ใช่คือการของความยึดมั่นที่มันการปฏิบัติตามสงบและการเป็นขอว่าปฏิบัติที่พวกเขาพึงกันอีกสิ่งที่เหมือนนั้นไม่ควรด้วยเจตนาที่จะไปเป็นที่พระจะเป็นเหมือนนั้นเป็นการปฏิบัตินี้สืบมาเชื่อพันละพันแต่พระทรงมีอยู่ตลอดกาลต้องกล่าวและหาใช้อุตสาห์ที่ลึกถึงดาวด้วยการปฏิบัติถึงทันสมัยไหนเรื่องมันเพียงจะเป็นเรื่องตาต่อจิตหนึ่งนั้นแล้วมันมีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไรเรื่องที่ท่านก็จริงถ้าเราจะลดทั้งหลายด้วยจิตหนึ่งนี้ตรงนั้นมีอะไรที่น่าจะดีแล้วจิตเป็นนั้นก็ช่างยากซึ่งภายในนั้นมันมีความสับสนและความไม่ดีต่างๆบางจะเห็นได้ในเมื่อว่าทิศทางไปที่ว่านั้น
ย่อมสอนแห่งประบาททั้งสี่ในโลกเพราะว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นย่อมให้ความกลางทั่วทั้งสิ้นโลกความว่างที่เขาถึงมันจะไม่ได้กลางขึ้นและเมื่อพระอาทิตย์ตกความว่างก็ไม่ได้มืดลงปรากฏการของความว่างและความมืดย่อมจะเปลี่ยนเป็นปัจจุบันแต่ธรรมชาติของความว่างนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองทุกความสุภาและของสลดทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นถ้ามองดูสุภาว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่บริสุทธิ์ผ่องใสหรือจงจะดีหรือมองดูสลดทั้งหลายว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่โง่เง่ามืดมัวและมีอาการโศกเศร้าจะดีความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้อันเป็นผลเกิดมาจากความยึดมั่นหรือธรรมนั้นจะตั้งเราไว้เสียจากสังเวียนเป็นสุดถึงแม้ว่าเราจะได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตนั้นในเรื่องสำเร็จไม่กลายมันนั่งคงคาแล้วก็ตามมันจะคิดอย่างนี้ก็นั่งไม่มีสิ่งอื่นใดแม้แต่อนุภาพเดียวที่จะอิงอาศัยได้เพราะจิตมันเองคือจิตธาตุที่พวกเราเป็นผู้นักศึกษาเรียนทางตรงโน้นถ้าไม่ลืมตาต่อสิ่งซึ่งเป็นสาระกล่าวคือจิตที่พวกเราจะคิดบางคิดมันเสียด้วยความคิดถึงแต่งของเราเองพวกเราจะสอนหาสิทธาหน้าตัวเราเองพวกเราจะยังคงยึดมั่นที่นั่นโดยทำทั้งหลายแต่การปฏิบัติมาบุญต่างๆและสิ่งอื่นๆทั้งหลายนั้นทั้งหมดนี้เป็นอันตรายเมื่อเขาเล่นทางอันนั้นไปสู่ความรู้อันสูงสุดนั้นไปยังใดเลยเมื่อแท้จริงถึงสุดสิ่งนี้โดยภายในแล้วย่อมเหมือนกับภายในหรือก้อนหินที่ภายในนั้นปราศจากความเคลื่อนไหวไม่โดยภายนอกแล้วอย่างเหมือนกับความว่างกว่าที่ปราศจากขอบเขตและสิ่งกีดขวางใดๆถึงแม้มันไม่ใช่เป็นฝ่ายนั้นทางหรือฝ่ายอีกทางมันไม่มีที่ตั้งเฉพาะไม่มีรูปร่างและไม่อาจจะหายไปได้เลยจิตนี้มันยึดติดซึ่งเป็นความคิดซึ่งแต่งมันเป็นสิ่งที่มีปัญหาเอาไปจากการเกี่ยวข้องกับรูปทางโดยสิ้นเชิงฉะนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายและชาวโลกทั้งปวงก็เป็นสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าควรต่อสามารถปลดปล่อยตนเองออกเสียจากความคิดซึ่งแต่งนั้นเพื่อเราจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเพราะอันที่แท้จริงก็คือจิตนั่นเองซึ่งถ้าเราประจักษ์มันแล้วมันจะไม่มีหลักธรรมใดๆเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมซึ่งถ้าเราประจักษ์มันแล้วก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงตรงนั้นมันก็ยังไม่ใช่มันคือจิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตตรงนี้นั่นแหละเรื่องหมายความสิ่งบางสิ่งที่มีอยู่จริงตรงนี้มันอยู่ในวัฏจักรขอจงเลิกละทางคิดและความอธิบายเกี่ยวกับจิตเมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าครองคนทั้งคู่จะได้ถูกตัดขาดไปแล้วคือสมจิตก็คือเกิดความขึ้นเป็นแล้วจิตนี้คือจิตประโยชน์นี้อันบริสุทธิ์ที่มีประจำอยู่แล้วในคนทุกคนจากซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดสำนึกสำนึกได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งกระเกิดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเรื่องเป็นของแห่งธรรมชาติทั้งหมดนี้ฉะนั้นมันมีใจต่างกันเลยตั้งใจต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากพระคิดนั้นย่อมนำเราไปสู่การต่อตั้งทั้งหลายที่เกิดทุกนิดไม่มีหยุดถ้าทางความเป็นพุทธะบางเดือนของเรานั้นโดยความจริงอันถึงจุดแล้วเป็นสิ่งที่มีความหมายของความเป็นตัวตนแม้จะจับประมาณเดียวที่มีที่ความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่เป็นความสงบเงียบและไม่มีอะไรเกี่ยวปนมันเป็นผลที่สุดยืนเดียวและเลื่อนลับเลื่อนลับและก็หมดความเสี่ยงของนั้นเองจนเข้าไปสู่สิ่งนี้เราหลุดพ้นโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้โดยเดียวสิ่งอยู่ตรงหน้าเราหลุดที่สิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่ของเราทั้งสิ้นและเป็นดีเป็นที่สุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วคือเป็นที่สุดท้ายสิ่งสูงสุดมันว่ารวมสิ่งทุกสิ่งเอาไว้ในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในดวงตาลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ฝันเจ้าที่สุดจนเป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยอกจำลองต่างๆเป็นที่สุดในดวงตาจนเรื่องนี้เป็นสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมด
จะทุกสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับสิ่งหนึ่งนั้นดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับทุกท่านอยู่แล้วตลอดเวลาพวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจในจิตของเราเองให้สำเร็จเราค้นพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ด้วยความเข้าใจว่าอันนั้นเท่านั้นนั่นก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจำเป็นจะต้องปัญหาแม้แต่อย่างใดเลยจิตของเรานั้นเพราะเราทำความสงบอยู่จริงๆเดินผ่านจากความคิดนึกถึงความเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่แม้จะเกิดเรื่องใดจริงๆก็แท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นของว่าแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้มันไม่ได้ถึงหน้าที่อะไรในที่ไหนแม้ที่สุดเดียวมันไม่ได้ตกลงสู่การบำบัดแบบเป็นส่วนมีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลยเพราะโดยที่นี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะเราจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้นนั่นเป็นธรรมโดยเป็นสมมติซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยเมื่อการทำปฏิกิริยาต่อสนองต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อสะดวกในการพูดได้เกิดขึ้นจิตในฐานะที่เป็นตัวสติปัญญาแต่ในขณะที่มันไม่ได้ทำการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้เป็นตัวสติปัญญาที่จิตนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานั้นมันเป็นสิ่งที่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่เรื่องใจส่วนนั้นอยู่เรื่องใจส่วนนั้นอยู่แม้ในขณะที่มันทำหน้าที่การสิ่งเป็นการเป็นมาในขณะที่ตอบสนองต่อความเป็นเหตุและผลของการและการนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกในบางตัวทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมโนความนี้นั่นเองถ้าเราทราบความเป็นจริงของนี้เราต้องทางความสงบเงียบสงบอยู่ในภาวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้นพวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังนั้นเราควรเตือนจิตซึ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเมื่อห้าทั้งห้าซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นวิญญาณมันเป็นของว่างเปล่าเพราะว่ามันธาตุทั้งสี่ทางเลยต่างนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวของเราจิตจริงแท้นั้นมันมีรูปร่างและมันมีอาการหนาไม่มีอาการตายธรรมชาติบนเท้าของเรานั้นเป็นสิ่งซึ่งหนึ่งซึ่งไม่มีการตั้งต้นสิ่งที่ตั้งเกิดและไม่มีการสิ้นสุดลงที่การตายแต่เป็นของสิ่งอยู่รวมและปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆในส่วนลึกจริงๆของมันทั้งหมดจิตของเรากับสิ่งต่างๆซึ่งแวดล้อมเราอยู่นั้นเป็นสิ่งเดียวกันเราสามารถฟังความเข้าใจได้อย่างนี้จริงๆเราจะได้ลึกถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งบางหรือรักเกินขนาดนั้นเราเป็นผู้ที่มีการทางเกิดในโลกทั้งสามอีกต่อไปเราจะเป็นผู้อยู่ในโลกจะไม่มีการนั่งเอียงไปสู่การเกิดใหม่อีกแม้แต่นิดเดียวเราจะเป็นตัวแม้แต่อื่นตรงนั้นสัญญาความคิดสิ่งต่างๆโดยสิ่งเดียวโดยเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งนั้นถ้าเราจะรู้ถึงภาวะอันความที่ไม่มีอะไรสิ่งต่างๆได้อยู่กับเราฉะนั้นเรื่องที่เราทำมาที่เราทำผ่านนี้มันเป็นเรื่องข้างหน้าสัมโพธิเป็นชื่อของการเป็นจงศาสตราไม่มีทางใดเลยที่ไม่เป็นในทางถ้าเราเข้าใจความจริงคนแล้วของหลอกลวงให้เราจะมีประโยชน์อะไรกับเราได้พยายามจะที่ความรู้แจ้งที่จิตเป็นสมบูรณ์ดังเดิมซึ่งเป็นพยายามที่ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจว่าที่กระทำและสิ่งที่ถูกกระทำที่คิดเลือกเป็นของจริงเดียวกันนั่นแหละจะนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งอยู่ลึกลับที่เราต้องพูดก็โดยความเข้าใจอันนี้เองพวกเราจะได้เรียนตาต่อสัจธรรมที่แท้จริงโดยตัวเราเองสัจธรรมจะถือคุณของเรานั้นมันไม่ได้หายไปจากเราแม้ในขณะที่เรากำลังหลงผิดอยู่ด้วยอวิชชาเราไม่ได้รับกลับมาในขณะที่เรามีความสัตย์รู้มันเป็นธรรมชาติของจิตตตาในธรรมชาตินี้มันมีทั้งอวิชชามันมีทั้งสมาธิมันเป็นอยู่ในความว่า
จะเป็นเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหนึ่งนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วอารมณ์ต่างๆที่จิตของเราหรือการเปลี่ยนต่างๆนั้นทางและกายหรือทางจะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกของความว่างนั้นเราอย่างไรโดยหลักทางและความว่างนั้นเป็นสิ่งซึ่งปฏิบัติมิติต่างๆแห่งการสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ปฏิบัติตั้งปฏิบัติอวิชชาและปฏิบัติสมาธิก็จะต้องทำความเข้าใจอย่างเข้าใจก่อนว่าสิ่งแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีนิสัยมันไม่มีพุทธะทั้งหลายเพราะว่าในข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเป็นจุดอยู่ในเท้าเป็นคนที่เลยที่สุดอันจะเป็นสิ่งซึ่งจะมองเห็นได้โดยทางนิสิตรู้กฎทางการสิ่งนี้ที่เลยมันไม่ต้องอาศัยอะไรและไม่จิตมองอยู่กับสิ่งใดมันเป็นความงามที่ไร้เป็นดีเป็นสิ่งซึ่งมีอยู่ได้โดยตัวมันเองและเป็นสิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสั่งคิดที่เป็นทุกข์ใจที่อยู่เนื้อการศีรษะทั้งตัวเสียจริงๆเราย่อตัวข่าวด้วยฐานะจิตอยู่จังหวะส่วนจังหวะไทยนี่จะอดทนอยู่ตัวจึงมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลมีนับไม่ถ้วนรวมแล้วมีรูปนามสองอย่างเท่านั้นนามเดิมก็คือความว่างของจักรวาลเข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาเกิดตัวก่อที่ใดมีรูปที่นั้นก็มีนามที่ใดมีนามที่นั้นก็มีรูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงต่อกันและเกิดการเวลาขึ้นคือรูปยังมีการดึงดูดซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเหตุให้รูปของเรามันก็ตัวเองบางปัจจัยคือควรเราได้ต้องมีนามกลางว่างกันระหว่างรูปควรเราได้เมื่อสภาวะธรรมเป็นแบบนี้สัมปชัญญะของวัตถุต่างๆมีชีวิตและไม่มีชีวิตจึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไปหลักเกิดบัติต่อทุกนาทีไม่มีวันหยุดนิ่งให้คงเป็นปัจจุบันที่ยาวนานจิตวิญญาณจะเกิดมาจากรูปนามของจักรวาลถ้าเป็นมายาหลอกลวงแล้วเปลี่ยนแปลงให้คนหลงจากรูปมาไม่มีชีวิตเปลี่ยนมาเป็นรูปนามมีชีวิตจากรูปนามมีชีวิตมาเป็นรูปนามมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณแล้วจิตวิญญาณก็เปลี่ยนแปลงย่อออกจากกันไปเหลือเป็นนามว่าที่ปัจจุบันเลยนี่เป็นจิตที่ยอดของการหลอกลวงของรูปนามเป็นเหตุเกิดรูปนามของจักรวาลเป็นเหตุเกิดรูปนามที่พบต่างๆตลอดดวงตานับไม่ถ้วนและไม่มีที่สิ้นสุดรูปนามที่พบต่างๆเป็นเหตุให้เกิดรูปนามรูปนามที่เป็นอยู่ในรูปนามจากคนเราได้ที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตความจริงรูปนามจะมีชีวิตที่ไม่มีชีวิตมันจะเคลื่อนไหวได้เพราะมีรูปกับนามที่มีสิ่งผลไม่เกิดปฏิกิริยาอยู่ในตัวให้เคลื่อนไหวด้วยการและเปลี่ยนแปลงเรามองโดยการเมื่อไม่เห็นที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปนามของชีวิตเปลี่ยนมาเป็นรูปนามของสัตว์เป็นจิตตั้งต้นชีวิตของสัตว์และเป็นเหตุให้เกิดจิตวิญญาณการแสดงเคลื่อนไหวเป็นเหตุให้เกิดธรรมสัตว์ชั้นแรกที่ได้สร้างความชั่วสัตว์กินสัตว์และความโกรธโลภตั้งเหตุปัจจัยภายนอกภายในใช่ไหมครับการที่สัตว์แสดงมีตาหูจมูกลิ้นกาย5อย่างไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5อย่างแล้วเอาตะเข้ามาประทับบรรจุบันทึกถ่ายภาพติดอยู่กับรูปประมาณนี้ซึ่งเป็นสุขุมรูปไปอยู่ในความว่างเราไม่สามารถมองเห็นโดยตาลายที่แฝงอยู่ในความว่างขัดระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายคล้ายเป็นมาคิดเมื่อสัตว์ชาติเกิดนี้ในตายลงมีการชั่วอย่างเดียวเป็นเหตุให้สัตว์ต้องเกิดอีกเพื่อสัตว์ต้องใช้นี่เกิดการชั่วที่จะทำไว้ถ้าสัตว์เกิดขึ้นมาแล้วให้ยอมใช้นี่เกิดกันใหม่มันกลับเพิ่มนี่เป็นเหตุเกิดทีคูณจนปัจจุบันในชาตินี้ดังนั้นแรงงานการชั่วที่ประชาติอยู่ในสุขุมรูป5กองตลอดเพศภูมิเป็นสุขุมรูปที่ติดอยู่ใน5กองนั้นจะเกิดหมุนรวมกันข้าเป็นรูปประมาณรูปลมคงรูปอยู่ได้ด้วยการหมุนรอบตัวเองหยุดนิ่งเป็นผู้หายจิตใจใสอยู่ในข้างในเรียกว่ารูปปัญญาหรือจะเรียกรูปถอดก็ได้เพราะถอดมาจากตาว่างขันรูปอย่างนั่นเองซึ่งเป็นสุขุมรูปแฝงอยู่ในข้างว่างสายหมุนของรูปอยู่นั้นไม่มีเทพเจ้าองค์ใดขาดสายใดนอกจากที่ข้าเท่านั้นเรื่องการแสดงการของสัตว์ที่ประชาติอยู่ในสุขุมรูป5กองเรื่องการแสดงธรรมของสัตว์ที่ประทับจิตอยู่ในรูปสุขุมรูปตาหูจมูกลิ้นกาย5กองนั้น
รวมกันข่าวเรียกว่าจิตจึงมีตำแหน่งงานของจิตติดอยู่ในวิญญาณ5 กองรวมเป็นที่ทำงานของจิตกลางและก็ติดต่อกับตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกซึ่งเป็นสื่อติดต่อของจิตดังนั้นจิตกับวิญญาณจึงไม่เหมือนกันจิตเป็นตัวรู้นึกคิดส่วนวิญญาณเป็นผู้หายจิตอาศัยอยู่และวิญญาณพาจิตไปเกิดที่จะไปไหนก็ได้เป็นชีวิตศึกษารูปสุขุมรูปที่ทอดมาจากรูปหยาบมีรูปให้ครูมีอรูปตาหูจมูกลิ้นกายดูในวิญญาณร้ายได้เป็นเหตุเกิดสืบต่อภพชาติต่อไปเมื่อสัตว์ตายชีวิตร่างกายหยาบของภพชาตินั้นก็หมดไปตามอายุขัยชีวิตร่างกายหยาบของภพภูมิชาตินั้นส่วนที่รูปปรมาณูวิญญาณจะไม่ตายทลายบาปจะต้องไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามเหตุปัจจัยมันเป็นปัจจัยหมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยชีวิตแท้รูปเขาคือวิญญาณของเราตัวเองนี่เองเป็นเหตุให้จิตเกิดตักสืบต่อคอยรับด้วยการพนอกพนัยที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบจะดีหรือชั่วก็สะสมเข้าให้เป็นทุนเหตุเกิดเหตุดับให้ปรุงแต่งต่อไปจนกว่าการชั่วเหตุเกิดจะหมดไปชื่อชั่วเขาวิญญาณก็จะจุดการหมดรูปสูงรูปวิญญาณซึ่งเกิดมาจากการชั่วสืบต่อมาชาติและเกิดก็จะสลายแยกออกจากกันไปของรูปอยู่ไม่ได้มันก็กระจายไปส่วนจิตกรรมวิธรรมะที่ติดอยู่กับวิญญาณมันก็กระจายไปกับรูปประมาณรูปของเหลือแต่ท้องว่างที่ขั้นช่องว่างของรูปประมาณรูปทุกช่องฉะนั้นโดยพระพุทธเจ้ารูปประมาณรูปข้างล่างนั้นจึงบริสุทธิ์และสะอาดรวมข้าวกับความว่างปัจจุบันของจักรวาลรวมข้าวเป็นหนึ่งเรียกว่าข้าวรวมสร้างชีวิตพุทธศาสนาก็เกิดเป็นชีวิตอย่างบริบูรณ์ดังพระประสงค์และพระพุทธองค์จึงละวิทวาปัญหานั้นจะได้สู่อนุบาลจะได้สนิทานคือเป็นผู้หมดสิ้นทุกปัญหาเป็นผู้ดับร้อนโดยลักษณะการแห่งอนุบาลวิเศษสนิทานของพระพุทธองค์ก็คือลำดับแรกก็ต้องเจริญฌานจิตชนิดเข้าไปจนถึงสัญญาวิเศษจิตนิโรธหมายความว่าเข้าไปดับลึกสุดอยู่ในอรูปฌานในวาระแรกนั้นพระองค์ยังไม่ได้ดับขันธ์ต่างๆให้สิ้นชนิดเป็นเด็ดขาดแต่อย่างใดยังเพียงเข้าไปเพื่อส่งกระบวนการแห่งการสู่นิพพานหรือนิโรธเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตพูดง่ายๆก็คือสู่สิ่งที่พระองค์ได้สร้างได้ภาคเพียรก่อเป็นทางเป็นแบบอย่างไว้เป็นครั้งสุดท้ายเสียหน่อยซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งนั้นเกิดมาจากที่พระองค์ได้ยอมอยู่กับผีทุกข์อันเป็นที่ทิพย์อันเป็นที่ทุกข์ที่นุษย์ธรรมดาผู้มีจิตหยาบเกินกว่าที่สัมผัสมันว่าเป็นทุกข์และกระบวนการกระทำจิตตนให้ถึงสัญญาเวทจิตในโลกนี้นั้นเป็นกระบวนการที่พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นญาติแห่งศาสนาในโลกนั้นที่ทรงค้นพบทรงนำมาดีเผยแจ้งออกสู่สัตว์โลกไปพึงปฏิบัติตามเมื่อสอนสิ่งซึ่งสุดท้ายนั้นแล้วจึงถอยกลับมาสู่ว่าตนคือปฐมฌานแล้วจึงได้ตัดสินประทายสุดท้ายจะได้ตัดการต่างๆไปทีละขั้นบุญวางฐานในชีวิตร่างกายนั้นได้ตัดไปเสียตั้งแต่ก่อนจะเข้าสู่ปฐมฌานมาแล้วเพราะต้องดับสังขารขันธ์และสังขารธรรมชั้นแรกที่ก่อนวิญญาณขันธ์จึงได้ดับดังนั้นจึงไม่มีเชื้อใดเหลืออยู่ให้วิญญาณขันธ์ที่หยาบนั้นรวมดับสังขารขันธ์และกายธรรมชั้นในทันที่ส่งผลให้ก็เกิดวิภวตนาได้ในชั้นหนึ่งที่ก่อนจะมีเรื่องขึ้นสู่ทุติยฌานแล้วจึงดับสัญญาขันธ์เรื่องขึ้นสู่ตติยฌานเมื่อร่างกายสังขารขันธ์และสังขารธรรมชั้นในคือจิตที่จะเป็นเรื่องขึ้นสู่จิตติฌานก็มีแต่เรื่องในการสุดท้ายชีวิตนั่นคือลักษณะการแห่งชั้นสุดท้ายของการจะดับสิ้นไม่เหลือเมื่อร่างกายสังขารขันธ์และสังขารธรรมใจสุดท้ายที่มีอยู่ทั้งสิ้นแล้วก็มาดับเวทนาขันธ์อันเป็นจิตขันธ์หรือนามขันธ์ที่มีจิตส่วนไหนคือพระองค์ก็จะช่วยก่อนแล้วจะได้ออกจากปฏิจจารพร้อมกับดับจิตขันธ์หรือนามขันธ์สุดท้ายจริงๆของพระองค์เสียลงตรงนั้นเมื่อพระองค์เข้าสู่นิพพานอยู่ตรงนี้นั่นคือพระองค์ดับเวทนาขันธ์มาทวารจิตตื่นคือวิธีจิตอันเป็นปกติของมนุษย์เพื่อพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะไม่ได้ถูกภาวะอื่นใดครอบงำเป็นภาวะจงใจไม่ถูกภาวะใดครอบงำพาให้ลงไหลใดๆทั้งสิ้นเป็นภาวะแห่งตนเองอย่างบริบูรณ์เมื่อเวทนาขันธ์สุดท้ายจะแท้จริงๆได้ถูกทำลายลงอย่างชนิดจึงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดสิ้นแล้วจึงสังขารธรรมและเราเชื่อจิตขันธ์ด้วยการขันธ์ทั้งปวงไปในกระบวนการที่เหลือคนตึงเจริญขันธ์นั้นจะมีชีวิตนั้นไม่ได้แน่เพราะลูกมาใช้ชีวิตหากสิ่งหนักที่แล้วคือแท่นคือก้อนวัตถุหนึ่งนั้นเท่านั้นเอง
มันแล้วคือลำดับฌานที่ขณะรู้เกิดจะได้นำสร้างจิตกรรมไปดูเป็นวิธีการดับจิตแท้ดับจิตโดยพระองค์เป็นผู้ทำเองเสียด้วยคำสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัดนี้ก็คือการขอให้พุทธจิตนั้นผลิตออกมาให้เราปรากฏเห็นแค่นั้นเองเพียงแต่เราทำนั้นว่าจากความคิดปรุงแต่งต่างๆซึ่งก็จะนำไปสู่การเกิดและการดับอิสระการและนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจต้องสลบและหลบหลีกไปเช่นนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการต่อสู้และอะไรทั้งนั้นหลายชนิดเลยคำสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ข้อนี้เพียงข้อเดียวคือภาพพวกเราข้างขึ้นให้ผลเสียจากภูมิแห่งความคิดแบบนี้ถ้าเราหยุดความคิดถ้าเราหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรเกิดตั้งทั้งหลายที่พุทธะได้สอนไว้นี่หมายถึงสามารถปฏิบัติจนหยุดคิดของความคิดของแต่งต่างๆเสียได้ไม่มีอะไรสามารถปรุงให้จิตคิดไปตามอำนาจกิเลสตัณหาได้อีกต่อไปเป็นจิตที่ว่างจากสิ่งปรุงแต่งและความคิดทั้งปวงนั่นแหละเป็นตัวธรรมหรือพุทธะหรือธรรมชาติที่เราแท้อยู่ในความเป็นเช่นนั้นเวลานั้นถ้าเราสามารถทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วคำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหวานล้อมหรือเปิดเผยมันได้ความตรัสรู้คือความไม่มีอะไรในสายลึกซึ้งผู้ซึ่งได้ตรัสรู้แล้วไม่พูดออกรู้อะไรโดยสิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด